นะครับสู้ปั่นไปเลยนะครับดูนะลายนี้เพื่อนติดนะครับลายนี้เพื่อนติดเขาอาจจะเทคไปเลยนะครับมันมีลายแข็งอยู่ครับแต่ช่วงจังหวะต้องส่งกันดีๆครับพูดง่ายครับพูดง่าย